คนอาเตยโคนอาเตยอู้เห็นแล้วโคนอาเตยนะไปละนี่เลยน้ำท่วมตั้งหมดละหลายไปแล้วพี่น้องงัวตัวหนึ่งพุ่นน่ะโอ้งัวเมย์งัวเถิกงัวเมย์พุ่นไปพุ่นละตัวงัวเด้อหันเด้อตัวงัวเด้อหันน่ะน้ำท่วมมันสารไอซีดีแล้วนี่ลงเลยดิไปอย่างสุดเลยจักมาทางโน้นนั่งปลาเทลาว่านั่นท่วมมาแล้วนี่สารไอซีดีเลยนี่น้ำท่วมสารไอซีดีเลยหันกระสีท่ามันก็ไหลหันตาละมันลงมาเลยสีท่าตาแล้วทำอะไรขนาดนี้สารสีเลยตาเราภาษาที่ทำอะไรเดี๋ยวนี้เป็นน้ำใบเลยนี่เป็นมาแล้วเพิ่มตาเราเพิ่มหายหันรับหันคนมันเขาว่ารับเขาว่าหันไอซีดีเลยบดตีนเลยพี่น้องเลยแล้วพี่น้องเลยนี่มันทางมันเลยทางจุดเลยทางมันเลยลงมาเลยนำเลยลงมาเลยไปเยอะคิดเลยผมก็เป็นคนนี้คนไทยสมัยน้ำสูงขึ้นจนท่วมหลังคา